ราชสยามกุฎราชกุมารทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจดังนี้วันนี้เวลา 13:30 นาทีสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารเสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วยพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าศรีรัตนพระวรชายาไปยังศูนย์การประชุมสหประชาชาติทรงเปิดประชุมวิชาการสถาบันพระปกเกล้าครั้งที่ 12 ประจำปี 2553 ในหัวข้อเรื่องคุณภาพสังคมกับคุณภาพประชาธิปไตยไทยซึ่งสถาบันพระปกเกล้าจัดขึ้นระหว่างวันที่ 4-6 พฤศจิกายนศกนี้เพื่อเป็นเวทีสาธารณะในการนำเสนอผลงานวิชาการในประเด็นเกี่ยวกับการพัฒนาคุณภาพประชาธิปไตยที่ส่งผลต่อการเสริมสร้างคุณภาพของสังคมไทยตลอดจนเป็นการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นและประสบการณ์ของผู้บริหารนักวิชาการและผู้ทรงคุณวุฒิที่จะนำไปสู่การปฏิรูประบบรัฐและการจัดสรรทรัพยากรที่เป็นธรรมซึ่งจะส่งผลต่อการแก้ไขปัญหาของประเทศอย่างยั่งยืนการประชุมประกอบด้วยการแสดงปาฐกถาเพื่อแสดงทัศนะและประสบการณ์การพัฒนาคุณภาพสังคมและประชาธิปไตยจากผู้ทรงคุณวุฒิทั้งในและต่างประเทศการอภิปรายทางวิชาการการเสวนาโดยมีผู้เข้าร่วมประชุมทุกภาคส่วนทั้งนักวิชาการผู้นำท้องถิ่นองค์กรภาคประชาสังคมผู้แทนจากส่วนราชการต่างๆนักการเมืองและประชาชนทั่วไปโอกาสนี้ทรงเปิดพร้อมทอดพระเนตรนิทรรศการเพื่อเผยแพร่ข้อมูลความรู้ที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนาคุณภาพประชาธิปไตยและการพัฒนาคุณภาพสังคมของสถาบันพระปกเกล้าและองค์กรภาคีเครือข่ายทั้งนี้ความขัดแย้งและความรุนแรงที่เกิดขึ้นในประเทศในรอบหลายปีที่ผ่านมาล้วนเป็นภาพสะท้อนของความไม่สมดุลในการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมที่มองการแก้ไขปัญหาของประเทศแบบแยกส่วนการที่จะแก้ไขปัญหาดังกล่าวให้เกิดการพัฒนาที่สมบูรณ์ต้องสร้างสมดุลในการพัฒนาให้เกิดขึ้นโดยการยกระดับคุณภาพของการพัฒนาทั้งในทางสังคมและระบบการเมืองซึ่งล้วนมีความสัมพันธ์เชื่อมโยงและเกื้อหนุนซึ่งกันและกันเป้าหมายสูงสุดในการสร้างสังคมที่พึงประสงค์ที่ประชาชนมีสิทธิเสรีภาพความสัมพันธ์ต่อกันบนพื้นฐานของความยุติธรรมเคารพและปฏิบัติต่อผู้อื่นโดยคำนึงถึงความเท่าเทียมกันและศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ร่วมบริหารจัดการประเทศกับภาครัฐเพื่อให้เกิดธรรมาภิบาลความโปร่งใสและเป็นธรรมนำไปสู่สังคมสมานฉันท์มีสันติสุขอย่างยั่งยืน